วัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังขาไก่นะคะหรือเกรซินี่นะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะแป้งโฮลวีตที่เปิ้ลใช้นะคะเป็นแป้งโฮลวีตแบบค่อนข้างละเอียดนะคะไม่ใช่โฮลวีตหยาบนะคะใครใช้โฮลวีตหยาบนะคะขนมอาจจะมีลักษณะร่วนและแข็งกว่าเล็กน้อยนะคะใส่แป้งโฮลวีตลงในอ่างผสมค่ะตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะน้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะยีสต์ค่ะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างกระจายตัวดีค่ะใส่น้ำนะคะลงในอ่างผสมค่ะเราจะนวดเลยนะคะโดจะค่อนข้างแข็งนะคะแข็งกว่าโดขนมปังทั่วไปนะคะจะแข็งและแห้งคล้ายโดพิซซ่านะคะเนื่องจากมีส่วนผสมของน้ำน้อยมากนะคะในสูตรนี้เราจะนวดให้เข้ากันนะคะให้พอหมดผงแป้งค่ะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดได้นะคะค่อยๆใช้ปลายนิ้วขยำก่อนนะคะให้เข้ากันเดี๋ยวเราใส่เนยหรือไขมันเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่แห้งมากแบบนี้แล้วนะคะเขาจะชุ่มชื้นขึ้นจากไขมันนะคะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะแป้งลงตัวเป็นก้อนแล้วนะคะใส่เนยค่ะสามารถใช้น้ำมันแทนเนยได้นะคะถ้าใช้น้ำมันมะกอกขนมที่อบออกมานะคะจะมีสีเข้มกว่าใช้เนยนะคะหรือน้ำมันพืชชนิดอื่นนะคะแล้วเนื้ออาจจะหนักกว่าเล็กน้อยนะคะนวดนะคะให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะให้เนยซึมเข้าไปในแป้งนะคะยังไม่ต้องเติมของเหลวเพิ่มนะคะหลังจากเนยซึมเข้าไปดีแล้วนะคะแป้งจะไม่แห้งมากนะคะไม่ต้องนวดจนฟิล์มนะคะนวดแค่ทุกอย่างเข้ากันนะคะโดอย่างที่บอกนะคะโดจะมีลักษณะแห้งเล็กน้อยนะคะแห้งกว่าโดขนมปังนะคะนวดให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะใช้เวลานวดนะคะประมาณ 5-10 นาทีค่ะปั้นนวดไปนะคะประมาณ 5-10 นาทีนะคะประมาณนี้นะคะใครแรงดีๆอาจจะสัก5 นาทีนะคะปั้นแรงน้อยก็ใกล้ๆประมาณ10 นาทีเอาแค่เขาเข้ากันดีนะคะโดเนียนดีทุกอย่างเข้ากันดีเราจะพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศร้อนแป้งขึ้นไวนะคะอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคะอากาศเย็นแป้งขึ้นช้าอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะแป้งเขาอาจจะดูว่าเหมือนขึ้นไม่เยอะนะคะเพราะว่าเราใส่ยีสต์น้อยด้วยนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเอามารีดนะคะตัดมาครึ่งหนึ่งนะคะเราจะรีดนะคะความหนาอยู่ที่ประมาณ0.5 เซนติเมตรนะคะพยายามรีดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะจะได้เวลาตัดจะได้เส้นเท่าๆกันหนาประมาณสัก0.5 เซนนะคะหรือใครชอบแท่งผอมๆนะคะก็รีดบางหน่อยแต่ถ้าใครชอบแท่งอวบๆนะคะจะรีดสัก0.5 เซนเมื่อรีดเสร็จแล้วนะคะเราจะตัดเป็นเส้นนะคะให้เป็นแท่งแบบนี้นะคะเราก็ดึงเล็กน้อยนะคะดึงให้เขาแบบยืดออกมาเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะตัดก่อนนะคะเราตัดเส้นเล็กก็จะได้แท่งเล็กนะคะตัดเส้นหนาก็จะได้แท่งอวบๆหน่อยนะคะเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราไปวางเรียงบนถัดอบค่ะ
เปิ้ลจะทำแท่งใหญ่หน่อยนะคะ ใครชอบแท่งบางๆเล็กๆกรอบๆแบบนั้นก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่นะ จากนั้นนะคะเราจะพักนะคะแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งรอบนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 50-60 นาทีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อากาศร้อนแป้งอาจจะขึ้นไวนะคะ อากาศเย็นแป้งอาจจะขึ้นช้านะคะ ตอนนี้นะคะก็ผักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ตอนที่เรารีดไว้ครึ่งเซนนะคะเขาพองขึ้นนะคะจากครึ่งเซนเป็น1เซนแล้วนะคะ ก่อนอบนะคะเราจะทาด้วยเนยละลายค่ะบางๆด้านบนค่ะเบาๆนะคะแปรงเบาๆอย่ากดแรงนะคะเดี๋ยวจากที่เขาพองๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะยุบเอาเมื่อทาเนยละลายเสร็จแล้วนะคะเราจะโรยด้วยเกลือบางๆนะคะด้านบนค่ะเปิ้ลใช้เกลือสีชมพูนะคะใครไม่มีสามารถใช้เกลือธรรมดาก็ได้นะคะโรยแต่ว่าต้องโรยบางๆนะคะเมื่อโรยเกลือเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะสามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะหรือกดส่งดาวใน Facebook ค่ะขอบคุณค่ะสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆจากนั้นนะคะเราทาด้านบนทันทีนะคะด้วยเนยละลายบางๆนะคะวางเอาไว้ให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บค่ะส่วนถ้าจะทำขายนะคะเปิ้ลแนะนำว่าให้อบรอบ2นะคะอุณหภูมิต่ำๆนะคะสัก100องศานะคะอบไล่ความชื้นนะคะสัก 20-30 นาทีนะคะเพื่อให้กรอบนานค่ะวันนี้เปิ้ลลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ